วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูขนมคีโตง่ายๆกันมาฝากก็คือเค้กไข่ไต้หวันรสช็อกโกแลตคีโตกันนะคะบอกเลยว่านุ่มมากๆค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องรักสุขภาพด้วยค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงนะคะอยู่ที่ประมาณ3ฟองค่ะทยอยใส่อิลิติคอนลงไปนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะและตามด้วยนะคะแป้งอัลมอนด์ค่ะ48กรัมค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะทีละนิดและตีให้เข้ากันนะคะคนด้วยความรวดเร็วมากๆเลยนะคะและตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะตรงนี้มันจะหนืดหน่อยนะแต่พอคนไปสักครู่นะคะมันก็จะเหลวๆประมาณนี้ค่ะคนด้วยความรวดเร็วนะคะในขั้นตอนนี้และตามด้วยผงฟูค่ะตามด้วยวานิลาค่ะหลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพักส่วนนี้เรามาทำส่วนไข่ขาวกันนะคะไข่ขาวเราใช้3ฟองค่ะตีด้วยสปีดกลางก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปจ้าตีด้วยสปีดสูง1นาทีและใส่สารแทนความหวานหรืออิลิติคอนลงไปนะคะนะคะต้นตั้งยอดอ่อนค่ะในลักษณะอย่างนี้แล้วแบ่งส่วนผสมไข่ขาวเป็น3ส่วนค่ะมาผสมกับตะร่อมนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ดันลืมใส่ผงโกโก้ไปนะคะเราจะใส่ผงโกโก้นะคะในส่วนของไข่แดงเมื่อกี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไข่ขาวนะคะที่ตีไว้เรียบร้อยแบ่งเป็น3ครั้งนะคะแล้วก็มาคนผสมให้เข้ากันโดยเบามือที่สุดนะคะคนจนเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้นะคะจากนั้นค่ะนำมาเทลงพิมพ์ค่ะแล้วไปอบด้วยรองน้ำนะคะประมาณ150องศาค่ะเป็นเวลา50นาทีนะคะเราจะได้เค้กนะคะเราจะได้เค้กไข่ไต้หวันคีโตนะคะรสช็อกโกแลตแบบนุ่มมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะนิ่มจนละลายในปากเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ